สวัสดีครับ Talking เบนนะครับวันนี้เบนบอกว่าวิทยาศาสตร์คือการทดลองจัดไปเบนหน้าไม้ดำวิทยาศาสตร์มีผลข้างเคียงก่อนการทดลองทุกครั้งเพื่อนๆควรจะศึกษารายละเอียดแล้วมาดูภาพช้าๆกันอีกครั้ง